ถวตะแบกนะนี่ทำบุญวันเกิดคนนี้ค่ะวันเกิดคนนี้นะเพียรลินค่ะตื่นตื่นอรันตื่นอรันตื่นอรันงงอรันงงเราแลกเงินทำบุญก่อนมีโบอธิษฐานนะเดี๋ยวเราเอาแบบ5สีเลยดีกว่าสีตามนี้เลยสีแดงโชคลาภสีเหลืองลาภยศสีน้ำเงินเงินทองครอบครัวสีขาวการงานสีส้มทุกเรื่องเลยเอา5สีเลยละกันพี่ครับโบได้โบแล้วใช่ไหมฝนตกเราก็ไม่กลัวเราจะลุยไปผูกริบบิ้นเนาะเราไหว้พระนะคะโอเคเลทโก้ป้าคนนั้นมาเดี๋ยวเราจะผูกริบบิ้นนะที่เมื่อกี้มี5สีเดี๋ยวคุณลุงช่วยเอาสายผูกก่อนนานาช่วยกันช่วยกันผูกสีขาวสีขาวเขียนว่าอะไรอ่านที่ริบบิ้นสิเขียนว่าอะไรน้องอรินดูสิสีขาวอ่านว่าอะไรคะอ่านที่ทีละเส้นสีขาวอ่านว่าอะไรหันมาดูสิขอให้มีความสำเร็จการงานทุกอย่างประสบผลสำเร็จก็คือการบ้านของนั่นเองก็คือขอให้ประสบผลสำเร็จผูกเลยสุขภาพร่างกายดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะผูกเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาผูกอีก4เส้นที่เหลือเนาะอีก4เส้นที่เหลือมีอะไรบ้างพี่อรินทร์ค่ะเมื่อกี้เราผูกสีขาวไปแล้วเนาะเรื่องการงานประสบผลสำเร็จสุขภาพแข็งแรงสีน้ำเงินเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวเป็นสุขสีเหลืองลาภยศการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สีส้มค่ะทุกเรื่องเลยสมความปรารถนาสีแดงมีบุญวาสนาโชคดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างสมปรารถนาหมดเลยเดี๋ยวเรามาผูกกันหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ไงพรมน้ำมนต์เรากำลังขึ้นไปสะพานกระจกกันไปฝนก็ตกเราจะขึ้นไปที่เขาช่องกระจกแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อกันนะเราเดินมาแล้วไกลมากเราจะเดินต่อไปสองโลพี่ลินยิ้มหวานค่ะโอ้พี่ลินเก่งอันเนี้ยเดินมาถึงเลยอ่ะโอ้พี่ลินมาไหว้พระที่วัดเขาตะแบกค่ะโอเคเนื่องในวันเกิดนะมาป่าเดี๋ยวเราไปไหว้พระอธิษฐานหลวงพ่อกันพี่ลินอธิษฐานลูกพี่ลินอธิษฐานค่ะพี่ลินอธิษฐานค่ะเนื่องในโอกาสวันเกิดของหนูมาไหว้พระขอพรที่วัดเขาตะแบกศรีราชาชลบุรีขอให้หนูเป็นเด็กดีเลี้ยงง่ายโตไวแข็งแรงนะเรียนหนังสือเก่งนะไปไหนก็โชคดีมีแต่กัลยาณมิตรมีแต่คนรักคนเมตตาพี่อรินค่ะสาธุกับลูกสาธุเล่าดอกไม้โอเคเอาดอกไม้วางลูกอธิษฐานหลวงพ่อยิ้มหวานโอเควันนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจคือมาไหว้พระเนาะถึงแล้วด้านบนคือแบบมาก็แบบไกลมากทีนี้สะพานกระจกไปอีกไกลเลยแล้วก็วันนี้วันเสาร์เห็นมีคนไปแล้วบอกว่าต้องรอคิวแม่ได้ยินคิวเขาเรียกว่า 1,600 ถึงคิวโอ้โหเราจะได้คิวเท่าไหร่ไว้เรามาวันธรรมดาแล้วเราค่อยมาสะพานกระจกใหม่วันนี้เราบุญฝากทุกคนค่ะบ๊ายบายเก่งเห็นไหมพี่อรินเก่งพอมีความพยายามก็มาถึงไหว้พระได้กว่าจะถึงแต่เราก็ถึงใช่ไหมดีแต่บอกว่าเกือบถึงใช่ไหมออ
เห็นไหมสนุกได้เล่นน้ำฝนด้วยใช่ไหมเล่